สำรวจโลกใต้ทะเลเดินเล่นชมน้อนปลาถ่ายรูปโค้งอุโมงค์สุดปังในสวนสนุกวินเพร์ลยาจางอีกหนึ่งโซนน่ารักที่เต็มไปด้วยสัตว์โลกใต้ทะเล Underwater ในสวนสนุกวินวันเดอร์เดินเข้ามาก็จะตกแต่งเหมือนเราอยู่ใต้น้ำจริงๆมีมุมถ่ายรูปต่างๆและตู้ที่เต็มไปด้วยสัตว์มากมายทั้งงูปลาสวยๆสัตว์น้ำต่างๆอีกเพียบและที่นี่เขาจะมีโชว์เมอร์เมดด้วยนะเดินลงบันไดมาจะเจอไฮไลท์ของที่นี่ก็คืออุโมงค์ใต้น้ำสุดเท่และยาวมากเราจะได้เห็นฝูงปลาเยอะมากๆว่ายผ่านด้านบนเราไปทั้งฉลามปลากระเบนและอีกเพียบแถมมุมถ่ายรูปโค้งอุโมงค์ใต้น้ำตรงนี้ก็สวยปังมากเป็นอีกโซนที่น่ามาเดินเล่นสุดๆ